แนวคิดที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ถูกรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับ Mini Philosophy ในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงปรัชญาครับหากแปลความหมายของปรัชญาอาจจะแปลได้ยากแต่แท้จริงแล้วมันคือหลักในการมีชีวิตและการมองโลกหากเรามีปรัชญาที่ถูกต้องเราก็อาจจะมีความสุขในการใช้ชีวิตก็ได้แต่ที่สำคัญคือปรัชญาในโลกนี้ครับไม่มีถูกไม่ได้มีผิดไปซะทีเดียวในโลกนี้ไม่ได้ถูกแบ่งเป็นขาวกับดำขนาดนั้นแต่หนังสือเล่มนี้เสน่ห์ของเขาบอกไว้เลยว่าหากคุณอยากรู้จักตัวเองเข้าใจโลกและมีวิธีการใช้ชีวิตที่ดีหนังสือเล่มนี้อาจจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ผ่าน Mini Philosophy ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ เรื่องของปรัชญาครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมักจะนำมาพูดในช่องของ The Library แต่จริงๆแล้วเรามาทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนครับเราเรียนรู้ปรัชญาไปทำไมแล้วปรัชญาที่ว่ามันคืออะไรหากให้ผมอธิบายปรัชญาให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายที่สุดนะครับมันคือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองและโลกใบนี้ครับแล้วสิ่งที่น่าสนใจของปรัชญาคือในหนึ่งคนก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับในแต่ละวัฒนธรรมก็จะมีปรัชญาที่มันแตกต่างกันไปซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านจะรู้สึกได้เลยว่ามันไม่มีปรัชญาไหนที่ถูกหรือผิดไปซะทีเดียวปรัชญาสำหรับบางที่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่บางที่อาจจะเป็นเรื่องที่ปกติโลกนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้แบ่งออกมาเป็นขาวและดำขนาดนั้นฉะนั้นการเข้าใจปรัชญามันคือการเข้าใจความแตกต่างของโลกใบนี้ส่วนหนึ่งครับและคุณก็จะเข้าใจโลกมากขึ้นด้วยนั่นเองหากทุกพูดถึงปรัชญาที่เราได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็กๆมักจะเกี่ยวข้องกับศาสนาใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั้นมากอยู่ในตัวบุคคลก็มีอยู่ในสิ่งของก็มียกตัวอย่างเช่นอย่างวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็จะมีปรัชญาเอคิไกวาบิซาบิคินซึงิซึ่งสิ่งนี้มันก็จะเกี่ยวกับสิ่งของไม่ได้มาจากตัวบุคคลซะทีเดียวใช่ไหมครับและทีนี้แหละครับหนังสือเล่มนี้เขาได้สรุปมาเลยว่าแล้วปรัชญาในโลกนี้มีอะไรบ้างแล้วมันมีปรัชญาแบบไหนที่ควรค่าแก่การนำมาปรับใช้กับชีวิตนี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมนำหนังสือเล่มนี้มาสรุปให้คุณผู้ฟังครับและคุณผู้ฟังไม่ต้องห่วงเลยครับหากพูดถึงปรัชญาหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าปรัชญาควรเป็นเรื่องใกล้ตัวนำไปใช้ได้จริงอ่านรู้เรื่องเข้าถึงได้ฉะนั้นจะไม่มีภาษายากๆให้ทุกท่านปวดหัวนะครับก่อนอื่นเลยยังจำได้ไหมครับว่าตอนแรกผมพูดถึงเรื่องโลกนี้มันไม่ได้มีอะไรขาวและดำไปซะทีเดียวไม่ได้ถูกและผิดไปแบบ100%ซึ่งสิ่งนั้นเราจะเรียกกันก่อนว่าจริยธรรมครับจริยธรรมหรือความถูกต้องความแตกต่างหรือความผิดไม่ว่าจะวันไหนครับคุณผู้ฟังก็ต้องตัดสินใจในสิ่งที่เป็นเรื่องของศีลธรรมซึ่งตรงนี้แหละครับน่าสนใจอะไรก็ตามที่ส่งผลต่อมนุษย์คนอื่นล้วนเป็นประเด็นทางศีลธรรมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหากมนุษย์ไม่มีศีลธรรมเราอาจจะฆ่ากันเองเราอาจจะโกหกผู้อื่นโดยที่ไม่รู้สึกผิดเราอาจจะไม่ได้ให้การช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนโลกนี้มันก็อาจจะดูไม่น่าอยู่ใช่ไหมครับฉะนั้นจริยธรรมเป็นเรื่องที่ว่าด้วยการกระทำที่ดีและการกระทำที่เลวนั่นเองหากพูดถึงเรื่องของศีลธรรมผมกล้าบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้จะมาเขย่าความคิดเราและผมจะพยายามชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามไปด้วยกันคุณผู้ฟังคิดว่ามนุษย์แท้จริงแล้วเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดีเลิศหรือแก่นแท้ของเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ป่าเถื่อนคุณผู้ฟังคิดว่ามันเป็นไปทางไหนครับเราจะมาพูดถึงปรัชญานี้เป็นปรัชญาแรกครับของเพลโตกับการมองไม่เห็นผมจะสมมุติให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามคุณกำลังเดินอยู่แล้วก็มาเจอกับยายคนหนึ่งเข้ายายคนนั้นได้ให้ของขวัญชิ้นเล็กซึ่งมันเลอค่ามากมันคือแหวนวิเศษครับมันวิเศษอย่างไรแหวนวงนี้ครับเมื่อคุณสวมเข้าไปแล้วจะไม่มีใครมองเห็นคุณได้เลยเปรียบเสมือนผ้าคลุมล่องหนในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับคำถามก็คือคุณผู้ฟังคิดว่าเมื่อคุณได้แหวนมาแล้วคุณจะใช้มันไปในทางไหนครับคุณสามารถหายตัวได้ไม่มีใครมองเห็นคุณเลยคุณคิดว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนครับตรงนี้แหละครับนี่คือเรื่องราวของแหวนแห่งไกจิสคุณผู้ฟังบางท่านก็อาจจะคิดว่าโอ้ถ้าคุณหายตัวได้เนี่ยคุณอาจจะไป
ขโมยของก็ได้เพราะไม่มีใครเห็นคุณอยู่แล้วหรือบางคนก็อาจจะเอาไปเซอร์ไพรส์ไปทำในสิ่งที่ดีซึ่งผมเองก็ตอบไม่ได้ครับผมเองไม่เคยอยู่ในโมเมนต์นั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับหากพูดถึงคนส่วนใหญ่หากเขาสามารถหายตัวได้คุณคิดว่าเขาจะเอาพลังนั้นไปใช้ในทางไหนเพลโตครับเขาบอกเลยว่าคนที่ได้สวมแหวนนี้จะใช้มันเพื่อสนองความต้องการของตัวเองโดยทันทีและมันเลยกลายเป็นปรัชญาที่น่าสนใจมากนี่คือ Ring of Gyges แหวนแห่งไกจิสเป็นการทดลองทางความคิดครับคือความคิดเขาได้พยายามถกเถียงกันมันเป็นความคิดที่หยิบยกมาเพื่อใช้ท้าทายแนวคิดที่ว่ามนุษย์เป็นผู้มีคุณธรรมโดยแท้จริงหรือไม่พอเขาเอาเรื่องนี้มาครับกลายเป็นว่าเขย่าความคิดของคนทั้งวงนั้นเลยหรืออาจจะคนทั้งโลกก็ได้เขายกเรื่องราวนี้เพื่อหักล้างความคิดที่เพ้อฝันและสวยหรูเกี่ยวกับคนที่มีความซื่อสัตย์และยุติธรรมเขาอาจจะบอกแบบนี้เลยว่าหากใครสักคนเกิดมีพลังที่ทำให้คนอื่นมองไม่เห็นได้ขึ้นมาแล้วไม่ยอมทำสิ่งที่สนองตัณหาเขาหรือขโมยของใครเลยคนคนนั้นก็อาจจะถูกมองว่าเป็นผู้โง่เขลาซึ่งผมจะย้ำอีกครั้งนะครับเรื่องของปรัชญาโลกนี้ไม่ได้แบ่งอะไรเป็นผิดหรือถูก 100% ขนาดนั้นแต่คุณผู้ฟังสามารถคิดตามปรัชญาของเพลโตได้ครับเพราะปรัชญาทางความคิดในเรื่องของแหวนแห่งไกจิสไม่ได้แสดงให้เห็นว่าอำนาจทำให้มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ดีแต่มันเปิดเผยให้เห็นท่าแท้ของมนุษย์เราทุกคนต่างมีปีศาจในตัวครับทว่าทัศนคติของผู้อื่นที่มองมาที่เราทำให้มนุษย์รู้จักละอายนั่นเองคุณผู้ฟังเดินไปข้างนอกแล้วไม่มีใครมาทำร้ายคุณไม่มีใครมาขโมยของคุณเพราะเราทุกคนต่างรู้สึกว่ามีใครจับจ้องเราอยู่หากเราทำอะไรไม่ดีเราก็จะรู้สึกละอายมันคือธรรมชาติของสัตว์สังคมนั่นเองแต่เมื่อใดก็ตามที่ผมหายตัวได้เท่านั้นแหละครับมันอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้มันจึงทำให้ผมสรุปข้อนี้ได้ก็คือความกลัวการถูกตัดสินจากผู้อื่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เรายังดำเนินอยู่ในทำนองคลองธรรมนั่นเองครับนี่คือปรัชญาแรกของเพลโตผมว่ามันมีอิทธิพลกับชีวิตของเรามากเลยอย่างเช่นในแวดวงรัฐบาลก็จะต้องมีการตรวจสอบในแวดวงของ CEO อะไรก็ตามถ้ามันไม่มีการตรวจสอบเลยมันก็จะเกิดการช่อโกงเกิดขึ้นเพราะมันสามารถดึงท่าแท้ของมนุษย์ออกมาได้นั่นเองครับปรัชญาข้อต่อไปที่ผมจะมาพูดถึงเป็นปรัชญาของแรนด์ครับพูดได้เลยว่าเขาบอกว่ามนุษย์แท้จริงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เห็นแก่ตัวเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายนะครับเขาบอกว่าคุณจะทำดีไปทำไมถ้าสิ่งที่คุณทำไม่สามารถเอาไปโอ้อวดคนในโซเชียลมีเดียคุณจะใจบุญสุนทานไปทำไมถ้าไม่มีใครชื่นชมถ้าคิดจะทำอะไรดีๆมนุษย์ก็อาจจะต้องทำให้แน่ใจเสียก่อนว่ามีคนมองอยู่คุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับทำไมแรนด์ถึงมองว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เห็นแก่ตัวเขาบอกไว้แบบนี้ครับถ้าคุณเห็นใครสักคนบริจาคเงินคุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นผู้ให้ก็ได้แต่คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าลึกๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการชื่นชมจากคนอื่นคุณแน่ใจหรือเปล่าหากมนุษย์บริจาคอะไรให้ใครสักคนทำไมจะต้องมีป้ายประกาศทำไมจะต้องมีการรับรู้ถึงการให้ของคนคนนั้นด้วยเขาจึงบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมนุษย์เวลาเราให้อะไรใครไปก็ตามเราอยากได้ความรู้สึกดีหรือเราอยากให้คนอื่นมาชื่นชมเราก็เลยเลือกที่จะเป็นผู้ให้แต่ถ้าการให้นั้นไม่มีใครเห็นไม่มีคำชื่นชมอะไรกลับมาเลยมันก็มีโอกาสน้อยที่การให้หรือการบริจาคนั้นมันจะเกิดขึ้นแรนด์เขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับการที่มนุษย์จะใส่ใจแต่ตัวเองเป็นเรื่องธรรมชาติและชอบด้วยเหตุผลความสัมพันธ์การกระทำหรือความปรารถนาใดๆก็ตามสมควรตัดสินโดยการดูว่ามันจะมีประโยชน์ต่อคุณในฐานะที่เป็นบัจเจกบุคคลมากแค่ไหนหากมนุษย์คนหนึ่งอยากทำอะไรดีๆให้กับญาติหรือลูกของตัวเองลึกๆแล้วมนุษย์คนนั้นเขาอาจจะรู้สึกดีมากๆที่เวลาทำอะไรให้ผู้อื่นหรือทำอะไรให้ญาติของตัวเองแล้วเขารู้สึกดีเขาก็เลยเลือกจะทำแต่ถ้าเขาทำแล้วไม่ได้รู้สึกดีเขาก็จะไม่ทำถึงแม้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะควรทำก็ตามผมว่าตรงนี้น่าคิดครับดังนั้นหากมีใครมาบอกคุณให้เสียสละไม่ว่าจะในเรื่องไหนหรือให้ยอมยกผลประโยชน์โพดผลใดๆให้จงถามกลับไปว่าเหตุใดคุณถึงต้องทำแบบนั้นมีตรงไหนของการไม่คิดถึงตัวเองเป็นอันดับแรกที่เป็นความสมเหตุสมผลทำไมสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาถึงต้องทำอะไรที่ตัวเองไม่ได้รับผลประโยชน์ด้วยนี่คือปรัชญาของแรนด์ครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือมันอาจจะถูกส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าการให้หลายๆครั้งเรารู้สึกดีที่ได้ให้เพราะถ้าเราไม่ได้รู้สึกดีเราก็คงจะไม่ทำสิ่งนั้นแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ควรทำก็ตามเพราะว่ามันจะมีจุดกึ่งกลางระหว่างความเห็นแก่ตัวกับความใจบุญหรือความใจกุศลนั่นเอง
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของความเห็นแก่ตัวผมก็จะไม่พูดถึงปรัชญาที่มันขัดแย้งกันไม่ได้ครับของกองส์ครับกับความเห็นแก่ผู้อื่นเขาบอกว่าแท้จริงแล้วมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เห็นแก่ผู้อื่นนะเราถูกสร้างมาเป็นสัตว์สังคมเราต้องการช่วยเหลือซึ่งกันและกันฉะนั้นแล้วในทัศนะของออกุสต์กองครับนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสเขาบอกว่ามนุษย์ควรมุ่งมั่นต่อสู้เพื่อเอาชนะความเห็นแก่ตัวครับ ถึงแม้ว่าแก่นแท้ของเราจะมีความเห็นแก่ตัวอยู่ก่อนแล้วแต่นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องเอาชนะความเห็นแก่ผู้อื่นสามารถเป็นฝ่ายชนะได้แต่จะเป็นได้ก็ต่อเมื่อฝึกครับคือต้องยอมรับว่าอะไรที่มันไม่ดีมันทำได้ง่ายแต่อะไรที่มันทำแล้วมันดีมันมีประโยชน์มันมักจะทำได้ยากนิดนึงเขาบอกว่าเราควรฝึกปรือและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับมันเท่านั้นนี่คือหนทางสู่การเป็นมนุษย์ที่ดีครับหรือมนุษย์ที่ประสบความสำเร็จนั่นเอง คุณสามารถเอาชนะศึกครั้งนี้ได้ด้วยการเอาชนะความเห็นแก่ตัวที่มีติดตัวมาตามธรรมชาติและเห็นแก่ผู้อื่นให้มากขึ้นที่จริงบางครั้งเราก็อาจจะทำแบบนั้นเป็นปกติอยู่แล้วครับเช่นเปิดประตูรอคนอื่นแม้ว่าเราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการกระทำนั้นเลยแต่เราก็ยังทำที่สำคัญคนส่วนใหญ่ทำแบบนั้นกันเป็นปกติจนอาจจะไม่ได้คิดอะไรแล้วซึ่งนั่นหมายความว่ามนุษย์ถึงแม้แก่นแท้เราจะถูกสร้างมาให้เห็นแก่ตัวระดับหนึ่ง แต่เราก็ยังสามารถฝึกที่จะเห็นแก่ผู้อื่นได้ เห็นไหมครับ มันเริ่มมีความขัดแย้งกัน มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย ปรัชญาในโลกนี้ไม่ได้มีขาวกับดำไปซะทีเดียว คำถามก็คือสมมติคนสองคนมีแนวความคิดที่แตกต่างกันเลย คนนึงเป็นคนเห็นแก่ตัวมากกับอีกคนนึงฝึกตัวเองให้เห็นแก่ผู้อื่น ผลลัพธ์มันพอจะจบลงแบบไหนได้บ้าง สำหรับนักปรัชญาท่านนี้ครับเขาบอกว่าการเป็นผู้เห็นแก่ผู้อื่นไม่ใช่เรื่องไร้สาระ เพราะมันนำไปสู่ชีวิตที่สมปรารถนาซึ่งมีทั้งความสุขและความมั่นคง ส่วนคนเห็นแก่ตัวที่ไม่นึกถึงใครเลยนอกจากตัวเอง เขาจะตกอยู่ภายใต้ความตื่นตัวที่ไม่อาจควบคุมครับ หรือพูดง่ายๆคือเขาจะมีความอยากขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเขาจะไม่มีทางพอใจในชีวิตของตัวเองเลย ดังนั้นความสุขที่แท้จริงจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเราปฏิเสธความเห็นแก่ตัวและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นนั่นเอง นี่คือปรัชญาของออกุสต์กองนะครับ ทีนี้ปรัชญาข้อต่อไปครับผมจะเริ่มด้วยคำถามคุณผู้ฟังสงสัยไหมว่าหากเราปฏิบัติกับคนที่ให้บริการเราด้วยการไม่มีมารยาททำไมมันจึงถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ผิดยกตัวอย่างเช่นหากผมไปร้านอาหารแล้วมีบริกรมาให้บริการแต่ผมไม่สนใจใยดีเขาเลยผมพูดจาไม่ให้เกียรติเขาทำไมมนุษย์ถึงมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดหรือถ้าผมขึ้นแท็กซี่แล้วผมไม่ทักทายเขาลงจากรถก็ไม่บอกลาเขาทำไมคนส่วนใหญ่จึงมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดทั้งที่ถ้าสมมุติผมไม่ทำมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับผมว่าตรงนี้แหละครับน่าสนใจทำไมมนุษย์ถึงรู้สึกว่ามันผิดอันนี้ผมจะเอาปรัชญาจากเอ็มมานูเอลคานมาครับเขาบอกว่านี่คือปรัชญาแห่งการวิธีที่คุณไม่ควรปฏิบัติต่อผู้อื่นคุณกำลังกินมื้อเย็นกับเพื่อนร่วมงานจู่ๆใครสักคนก็ดีดนิ้วแล้วพูดว่าบอยมานี่หน่อยแน่นอนใครสักคนหนึ่งได้ยินแบบนั้นก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่มีมารยาทเลยหรือถ้าคุณขึ้นแท็กซี่โดยไม่พูดทักทายไม่บอกลาหรือขอบคุณเขาคุณก็อาจจะถูกรู้สึกต่อต้านขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวได้สำหรับเอเมนูเอลคานครับคนเหล่านี้จะปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ราวกับว่าพวกเขาเป็นแค่หมากตัวหนึ่งหรือเป็นเครื่องมือที่ใช้บรรลุจุดมุ่งหมายและเขาบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่ผิดครับเหตุผลเพราะอะไรเอมานูเอลคานครับเขาบอกว่าการเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผลและมีสติปัญญาสูงส่งนำมาซึ่งเกียรติที่ปราศจากเงื่อนไขดังนั้นเราจึงควรย้ำนะครับเราจึงควรปฏิบัติตัวในแบบที่เป็นการเคารพต่อเกียรติดังกล่าวอยู่เสมอเราทุกคนจำเป็นต้องปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยการให้เกียรติในฐานะที่เป็นเป้าหมายไม่ใช่แค่วิธีการที่นำไปสู่เป้าหมายอย่ามองเพื่อนมนุษย์เป็นแค่เครื่องมือนั่นเองหากเป็นผู้นำก็อย่ามองผู้ตามเป็นเครื่องมือหากเป็นลูกค้าก็อย่ามองว่าคนที่ให้บริการเราเป็นคนที่เป็นแค่เบี้ยหรืออะไรก็ตามอย่ามองแบบนั้นเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญามากที่สุดเอมานูเอลคานจึงกล้าบอกเลยว่าถ้าเรามีกรอบความคิดที่ว่าเรามองว่ามนุษย์ทุกคนคือมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดมีจิตใจมีเป้าหมายมีความฝันไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรเราก็ควรให้เกียรติเขาถ้ามนุษย์ทุกคนมีปรัชญาแบบนี้โลกจะน่าอยู่ยิ่งขึ้นคุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมครับถ้าเห็นด้วยสามารถคอมเมนต์ได้นะครับนี่คือปรัชญาของเอมานูเอลคานครับเอาละครับปรัชญาข้อต่อไปผมว่าข้อนี้น่าสนใจมากผมจะสมมุติสถานการณ์นะครับสมมุติคุณผู้ฟังเ
เป็นชาวเยอรมันที่อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วคุณถูกเกณฑ์ให้ไปเป็นทหารของนาซี แล้วคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่นาซีเยอรมันทำเนี่ยโหมันดูรุนแรงมากเลย แต่ถามจริงๆนะครับ คุณคิดว่าคุณจะทำตัวแตกต่างไปจากคนที่อยู่โดยรอบคุณหรือไม่ คุณอยู่ในทีม คุณอยู่ในกลุ่มในประเทศเยอรมันเลยนะครับ และตอนนั้นประเทศก็กำลังขับเคลื่อนเข้าสู่สงครามโลก แถมในตอนนั้นคุณได้รับการเลื่อนตำแหน่ง มีคนหยิบยื่นเครื่องแบบ มีคนหยิบยื่นตำแหน่งและอำนาจเต็มให้ ลองถามคำถามเหล่านี้ดู คุณจะทำสิ่งที่แตกต่างจากคนในที่แห่งนั้นทำหรือไม่ ผมว่าตรงนี้แหละน่าสนใจ หากเราได้ดูเรื่องของงานวิจัยแล้วก็การสำรวจนะครับ พบว่าคนที่อยู่ในทัพนาซีเยอรมัน ปกติเขาไม่ใช่คนที่ชอบความรุนแรงอะไรเลย เขาไม่ได้มีความคิดเลยว่าครั้งหนึ่งเขาจะต้องไปฆ่าคนได้วยซ้ำแต่พอสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนครับ ประเทศเข้าสู่สงครามโลก คนที่ถูกมองว่าเป็นคนดีนั้น กลับกลายเป็นคนที่จับปืนแล้วก็หันปืนเข้าหาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้อย่างง่ายดายย้ำนะครับ ได้อย่างง่ายดายคำถามคือมันเป็นไปได้อย่างไรทำไมมนุษย์ที่มีสติปัญญาสูงส่งถึงถูกชักจูงได้ง่ายเหลือเกิน เขาจึงได้เริ่มทำงานวิจัยครับ เป็นงานวิจัยที่อยู่ในปี 1971 ฟิลิปซิมบาโดครับ นักจิตวิทยาชาวอเมริกันได้ทำการทดลองเรือนจำสแตนฟอร์ดครับ การทดลองนี้ให้ผู้เข้าร่วมทดลองซึ่งเป็นชายวัยผู้ใหญ่ทั้งหมด 75 คน อยู่ในสถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมเหมือนคุกเลยครับ จำลองเหมือนจริงเลย โดยจะมี 24 คนที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้คุมหรือพัสดีนั่นเอง เหล่าผู้คุมจะได้รับอุปกรณ์คำแนะนำแล้วก็สวมบทเป็นผู้คุมแบบเต็มที่นะครับ มีเครื่องแบบมีอะไร ส่วนที่เหลือก็สวมบทเป็นนักโทษครับ คุณผู้ฟังจำได้ไหมครับ ในตอนแรกผู้ใหญ่ 75 คนที่ไม่ได้มีประสบการณ์การเป็นผู้คุมหรือเป็นนักโทษเลยมาอยู่รวมกัน แต่คุณผู้ฟังครับ การทดลองนี้มีกำหนดระยะเวลาอยู่ที่ 2 สัปดาห์ แต่ต้องรีบยกเลิกเมื่อผ่านไปเพียง 6 วันครับ เพราะผู้คุมบางคนเริ่มแสดงพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมทารุณและเผด็จการมากขึ้นเรื่อยๆ ตามคำบอกเล่าของนักวิจัยครับ เขาบอกว่า 1 ใน 3 ของผู้คุมแสดงบุคลิกภาพแบบซาดิสออกมา คือตีจริงเล่นจริงเจ็บจริงครับ ทั้งที่บอกไปแล้วว่านี่คือการทดลอง มันทำให้ทีมนักวิจัยนี่ครับได้ข้อสรุปเลยว่า เราให้คุณค่ากับกมลสันดานและศีลธรรมของตัวบุคคลมากเกินไป แต่เราลืมให้คุณค่ากับบริบทหรือแรงกดดันทางสังคม เมื่อมนุษย์คนหนึ่งหากเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาอาจจะเป็นคนดีมากก็ได้ แต่เมื่อเขาไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเท่านั้นแหละ หรือคนรอบข้างเขาชอบความรุนแรงชอบความซาดิสคนดีครั้งหนึ่งนั้นอาจจะกลายเป็นคนซาดิสเลยก็ได้ หากให้ผมยกประโยคนึงมาจากจิมโรนก็คือ ตัวคุณจะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วย เพราะมนุษย์ถูกขับเคลื่อนจากแรงกดดันทางสังคมได้ง่ายมากๆ เหตุผลข้อเดียวเลยครับ มันเป็นธรรมชาติของสัตว์สังคม ทีนี้ลองดูครับ ทุกวันนี้คุณรายล้อมตัวเองไปด้วยสภาพแวดล้อมแบบไหน ถ้าคุณรายล้อมตัวเองไปด้วยสภาพแวดล้อมของความไม่ดีหรือคนไม่ดี คุณจะกลายเป็นคนแบบนั้นได้ง่ายมาก และไม่ว่าคุณจะใจแข็งขนาดไหนก็ตาม การเวลาจะเปลี่ยนตัวตนของเราไปตามแรงกดดันนั้นครับ ต่อไปผมจะพูดถึงปรัชญาในแง่มุมของศิลปะครับ เขาบอกว่าศิลปะคือทุกวิธีที่พวกเราใช้ในการแสดงออกถึงประสบการณ์ความเป็นมนุษย์คำว่าศิลปะจึงเป็นอะไรที่ยากมากที่จะนิยามให้มันได้ในรูปแบบของพจนานุกรม เขาบอกว่าหากปรัชญาคือชั่วขณะหนึ่งแห่งการมองให้ลึกขึ้นแล้วมองซ้ำอีกรอบ ก็ไม่น่าแปลกว่าทำไมนักปรัชญาถึงรักศิลปะ ผมจะมาเริ่มแบบนี้ครับวบิสบิ คำว่าวบิสบิครับส่วนหนึ่งคือปรัชญากับอีกส่วนหนึ่งคือศิลปะ มันคือความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ เป็นปรัชญาของชาวญี่ปุ่นครับ นี่คืออีกปรัชญาหนึ่งที่มนุษย์ให้ความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะครับ เขาบอกว่าบางสิ่งที่แตกสลายสามารถงดงามได้อย่างสุดซึ้งลานแห่งรูปสลักที่ปกคลุมไปด้วยมอสต้นไม้ที่ยืนต้นตาย หรือซากปรักหักพังของปราสาทล้วนมีความเปราะบางที่สะทกสะเทือนที่ลึกๆในตัวเรา ความเก่า ความผุพัง ความแตกร้าว สิ่งเหล่านี้สามารถกระตุ้นสัมผัสแห่งการเป็นมนุษย์ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เราเลยได้นิยามว่าวบิสบิครับ หากคุณผู้ฟังลองสังเกตดีๆครับ มองไปรอบๆตัวแล้วอะไรก็ตามที่มันดูไม่สมบูรณ์แบบมันมีซากปรักหักพัง คุณสามารถมองเป็นสิ่งที่สวยงามได้ ถึงแม้ของชิ้นนั้นมันก็จะอยู่ในสภาพเดิม แต่นี่คือความมหัศจรรย์ของมุมมองมนุษย์ครับ เราสามารถเปลี่ยนให้สิ่งที่มันไม่สมบูรณ์แบบ
กลายเป็นศิลปะได้อย่างง่ายดายคุณผู้ฟังว่ามันมหัศจรรย์ไหมครับเขาบอกว่าเหตุผลที่คนญี่ปุ่นรักในปรัชญานี้เป็นเพราะว่าคนญี่ปุ่นมีสัมผัสที่ละเอียดอ่อนต่อการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลวาบิสบิมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันเป็นการยอมรับการมาถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ของฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวที่ยาวนานมันเป็นการดื่มด่ำกับชีวิตในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนวาบิสบิคือการตระหนักถึงความไม่จีรังในทุกสิ่งโอ้ฉะนั้นผมว่าข้อนี้เขาสรุปได้ดีครับครั้งต่อไปที่คุณเจออะไรแตกหรือหักเสียหายขอให้คิดถึงความงามอันน่าสะเทือนอารมณ์ที่สามารถพบได้ในนั้นไม่มีอะไรที่อยู่ยั่งยืนไม่มีอะไรที่เสร็จสมบูรณ์และทุกแห่งในโลกก็สะท้อนสิ่งนี้ให้เราเห็นเสมอมีกลางวันก็สามารถสลับไปเปลี่ยนเป็นกลางคืนได้มีน้ำขึ้นก็สามารถมีน้ำลงได้มีเติบโตก็มีแก่ชราได้โอ้โหผมว่าถ้ามองดีๆมันเป็นการดื่มด่ำกับชีวิตแบบเต็มที่เลยครับเอาละครับผมจะพาคุณผู้ฟังข้ามฟากมาฟังปรัชญาของชาวกรีกของท่านอริสโตเติลทำไมมนุษย์ชอบระบายอารมณ์เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับแล้วมันน่าสนใจมากทำไมมนุษย์ชอบดูหนังสยองขวัญทำไมหนังที่ดีที่สุดตลอดกาลถึงได้เป็นหนังชีวิตที่มันบีบคั้นหัวใจจนน้ำตาไหลพรากเสมอทั้งที่ถ้าพูดถึงในแง่ชีววิทยานะครับเราถูกสร้างมาให้กลัวตายครับและเราเองก็ไม่ชอบความเศร้าเพราะมันเป็นเครื่องปกป้องเราจากหมาป่าและความโดดเดี่ยวพูดง่ายๆก็คือเราไม่อยากเจอความรู้สึกเศร้านั่นเองเพราะถ้าเราเศร้าแสดงว่าตอนนั้นมันกำลังเจอเรื่องเลวร้ายอยู่นั่นเองแล้วทำไมมนุษย์ถึงยังชอบเอาเวลาว่างไปทำให้ตัวเองรู้สึกแย่คุณผู้ฟังสงสัยไหมครับหนังสยองขวัญหรือข่าวทำไมมนุษย์ติดข่าวดราม่าหรือติดข่าวที่ถ้าเป็นภาษาบ้านๆข่าวเลือดสาดทำไมมนุษย์ชอบกันเหลือเกินมีเหตุผลอะไรบ้างอริสโตเติลเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับอริสโตเติลกล่าวเอาไว้ว่ามันคือการระบายอารมณ์ของมนุษย์ครับส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นแบบนี้การระบายอารมณ์เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกดีหลังจากที่ได้ร้องไห้เวลาดูหนังเศร้าทำไมเราถึงรู้สึกอยากวิ่งไกลๆหรืออยากดื่มจนเมาแอเวลาที่เครียดจัดมันคือการระบายทุกอย่างออกมาอย่างปลอดภัยและสังคมก็ยอมรับเพราะมันไม่ได้มีใครเดือดร้อนยกเว้นตัวคุณเองถ้าดูมากๆคุณอาจจะจิตตกก็ได้ลึกๆแล้วเห็นนั้นเป็นเพราะการดูโศกนาฏกรรมแล้วปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกตะเลิดไปอย่างนั้นมันดีกว่าการลงมือทำจริงมันดีกว่าที่จะสนุกไปกับการฆาตกรรมบนเวทีแทนที่จะไปฆ่าคนจริงๆพูดง่ายๆคือเวลาคุณดูหนังสยองขวัญในทีวีมันสนุกกว่าการฆ่าคนจริงๆนั่นเองผมว่ามันมีความเป็นไปได้ส่วนหนึ่งแต่ตรงนี้ผมเองก็สรุปส่วนตัวไม่ได้เหมือนกันครับเขาบอกว่าสำหรับคนยุคปัจจุบันอย่างเราแนวคิดเรื่องการระบายอารมณ์เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต้องยอมรับว่าเราเจอกับความเครียดได้ง่ายมากขึ้นเรารักเรื่องน้ำเน่าเราชอบโศกนาฏกรรมหนังสยองขวัญและเรื่องผีสางเพราะเวลามนุษย์ดูมันทำให้เรารู้สึกดีประมาณว่าเราไม่ได้ไปเจอกับตัวจริงๆดูผ่านจอทีวีแล้วมันรู้สึกดีหากคุณกำลังรู้สึกเก็บกดหรือหงุดหงิดมันก็อาจจะได้เวลามาทบทวนแนวความคิดนี้แล้วก็ได้ครับแต่ผมว่าส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าอะไรที่มันเกินพอดีมันก็จะทำให้คุณจิตตกได้จากที่จะระบายความเครียดกลายเป็นเริ่มเครียดกว่าเดิมผมว่าตรงนี้แหละครับมันหาสมดุลได้ยากระดับหนึ่งต่อไปผมจะพูดถึงทฤษฎีของยูวัล โนอาห์ แฮรารีครับคุ้นๆไหมครับชื่อนี้ผู้เขียนหนังสือเซเปียนส์นั่นเองเขาบอกว่าหากคุณมองไปรอบๆตัวนะครับมีหลายอย่างมากที่เป็นมายาคติหรือเรื่องสมมุติครับเช่นเงินครับหากคุณหยิบเงินที่เป็นธนบัตรมาคุณจะเห็นเลยว่ามันก็เป็นกระดาษใบหนึ่งหากคุณดูตัวเลขในบัญชีธนาคารหากตัดถึงแนวความคิดหรือมายาคติออกไปมันก็คือตัวเลขที่อยู่ในหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หน้าจอหนึ่งซึ่งมันเป็นแค่ตัวเลขแต่ทำไมมนุษย์ถึงให้ความสำคัญขนาดนั้นเพราะมนุษย์มีมายาคติร่วมครับผมจะอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจเลยเงินเป็นสิ่งแปลกประหลาดมากแค่เรายื่นกระดาษสกปรกมากๆสักแผ่นให้นะครับชาวนาเภสัชกรหรือช่างตัดเสื้อก็จะเอาของที่มีประโยชน์ต่อคุณมาให้โดยทันทีทั้งโลกนี้ยอมเชื่อเรื่องที่ว่ากระดาษหรือโลหะเล็กๆมีค่าเกินกว่าราคาของวัตถุดิบที่สร้างมันขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ครับเรียกว่ามายาคติร่วมหรือ collective myth ยูวัล โนอาห์ แฮรารีครับนักประวัติศาสตร์ชาวอิสราเอลที่เขียนหนังสือเซเปียนส์ก็บอกเลยว่านี่คือทักษะสำคัญที่ทำให้โฮโมเซเปียนส์วิวัฒนาการจนกลายมาเป็นเราในทุกวันนี้ได้คุณผู้ฟังจะไม่มีทางเห็นลิงแชมเปนซีเอาก้อนหินไปแลกกับกล้วยแน่ๆหรือเอาธนบัตรแบงค์พันไปแลกกับอาหารของมันไม่มีทางครับเพราะมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้กระดาษแผ่นนั้นคืออะไร
หรือลิงเหล่านั้นมันก็ไม่ได้เชื่อด้วยซ้ำว่าไอ้กระดาษแผ่นนั้นมีค่านั่นเองดังนั้นครับคุณผู้ฟังไอ้มายาคตินี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วมันทำให้เราวิวัฒนาการมาจนถึงทุกวันนี้เราทุกคนเชื่อในเรื่องของเงินถึงแม้ว่าลึกๆแล้วมันก็เป็นแค่วัตถุดิบชิ้นหนึ่งก็ตามเราทุกคนเชื่อในเรื่องของปรัชญาเรื่องของศาสนาถึงแม้ว่าบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ประสบพบเจอด้วยตัวเองแต่เราเชื่อเหมือนกันเรามีมายาคติร่วมกันเราเลยสามารถสร้างระบบสร้างนวัตกรรมสร้างประเทศสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีขึ้นมาได้เพราะเราเชื่ออะไรเหมือนกันแต่ต้องยอมรับว่าเรื่องของเงินเป็นมายาคติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับเพราะทั้งโลกนี้เรามีสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนถึงแม้มันจะคนละสกุลแต่เราก็ยังสามารถสมมุติได้อีกว่าประเทศนี้มีสกุลเงินนี้มูลค่าเท่านี้กับอีกประเทศหนึ่งอาจจะด้อยกว่ามูลค่าเงินก็จะอ่อนค่ากว่าเราก็ยังอุตส่าห์สมมุติขึ้นมาได้อีกเห็นไหมครับผมว่ามันมหัศจรรย์มากเลยแฮร์รี่จึงพูดถูกเลยว่านี่คือความสามารถในการอุทิศตัวให้กับมายาคติเหล่านี้มันคือสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมนั่นเองเอาละครับผมจะจบเรื่องปรัชญาของมายาคติไว้ก่อนปรัชญาเข้าต่อไปครับคุณผู้ฟังรู้จักธานอสตัวม่วงๆไหมครับย้อนกลับไปในภาพยนตร์ The Avenger ผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากเลยคุณผู้ฟังคิดว่าในภาพยนตร์ The Avenger Endgame นะครับภาค Endgame ใครเป็นฮีโร่ใครเป็นวายร้ายคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่ามีคนบางกลุ่มมองว่าจริงๆแล้ววายร้ายเนี่ยไม่ใช่ธานอสแต่เป็นอเวนเจอร์เพราะอะไรในตอนที่ธานอสได้แหวนมาครอบครองแล้วก็ดีดนิ้วก็คือมนุษย์หายไปครึ่งโลกใช่ไหมครับโอ้มันเป็นอะไรที่ดูโหดร้ายมากเลยแต่มันมีอีกจุดหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือหลังจากที่ธานอสดีดนิ้วนะครับแล้วมนุษย์หายไปครึ่งโลกเลยโลกสะอาดขึ้นครับมันมีฉากหนึ่งที่เขาบอกว่าปลาวาฬเนี่ยมาว่ายน้ำแถวริมชายฝั่งเลยเพราะมันปลอดภัยน้ำสะอาดอากาศก็ดีขึ้นโลกดูน่าอยู่มากขึ้นเลยทีนี้ผมจะถามอีกครั้งหนึ่งคุณคิดว่าในภาพยนตร์ภาคนั้นใครเป็นฮีโร่ใครเป็นวายร้ายครับผมว่าทีนี้แหละเริ่มยากเลยครับจริงๆหนังสือเล่มนี้พูดถึงปรัชญาของธานอสครับคุณคิดหนักมากก็คือถ้าคุณจำเป็นต้องเลือกอยู่2ทางคุณมีทางเลือกที่มันตัดสินใจได้ยากมากคือ1คุณต้องทำเรื่องชั่วร้ายกับ2คุณไม่ทำเรื่องที่มันชั่วร้ายแต่สิ่งที่มันชั่วร้ายยิ่งกว่าจะเกิดขึ้นในภายหลังคุณตัดสินใจได้ยากมากเลยถ้าเป็นคุณผู้ฟังคุณจะทำอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้มันทำให้ผมคิดถึงเหตุการณ์หนึ่งสมมติคุณยืนอยู่กับคันโยกหนึ่งเป็นคันโยกรถไฟมีรถไฟคันหนึ่งวิ่งมากำลังเจอทางแยกที่1เป็นทางที่รถไฟกำลังจะไปนะครับมีคน3คนนอนอยู่บนหมอนรางรถไฟกับอีกทางหนึ่งมีคนแค่คนเดียวนอนอยู่รถไฟกำลังวิ่งไปทาง3คนทีนี้คุณผู้ฟังต้องตัดสินใจครับถ้าคุณไม่โยกขันโยกรถไฟก็จะวิ่งไปเหยียบคน3คนแต่ถ้าคุณโยกขันโยกรถไฟก็จะวิ่งไปเหยียบคนแค่คนคนเดียวคำถามคือคุณจะโยกไหมครับ คุณจะโยกคันโยกนั้นไหมผมว่าในสถานการณ์จริงมันตัดสินใจได้ยากมากถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยรถไฟก็ฆ่าคน3คนไงแต่ถ้าคุณโยกขึ้นมาก็เท่ากับว่าคุณตัดสินใจฆ่าคนคนนั้นโดยตรงโอ้โหอันนี้เลยครับทุกวันนี้อาจจะยังถกเถียงกันอยู่เลยก็ได้เขาเลยผมว่าเขาเอาปรัชญานี้มาทำให้เห็นภาพมากขึ้นผ่านภาพยนตร์ The Avenger แน่เลยพอธานอสดีดนิ้วโลกน่าอยู่ขึ้นจริงแต่มนุษย์หายไปเกือบครึ่งโลกเลยซึ่งผมมองว่าธานอสน่าจะต้องเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆของธานอสแน่ๆเพราะธานอสมีทางเลือกอยู่แค่2ทางตอนนั้นเขารู้แล้วว่าจักรวาลมีที่สิ้นสุดทรัพยากรมีที่สิ้นสุดหากไม่ทำอะไรกับมนุษย์ที่เอาแต่ผลาญทรัพยากรชีวิตจะไม่มีอยู่อีกต่อไปเพราะสงครามจะเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งแน่นอนครับทุกวันนี้ก็ยังมีสงครามอยู่เด็กๆจะอดอยากและทั้งจักรวาลก็จะประสบกับความยากเย็นแสนเข็ญธานอสจึงได้ข้อสรุปเลยว่าโลกต้องได้รับการแก้ไขและมีข้าคนเดียวที่ดูเรื่องนี้อย่างน้อยข้ามีเพียงแค่ตัวคนเดียวที่มีเจตจำนงที่จะทำให้มนุษยชาติหายไปครึ่งค่อนโลกทีนี้แหละครับธานอสเลือกทางที่เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาเลือกทางไหนหากเรายึดตามหลักการศีลธรรมของมนุษย์สิ่งที่ธานอสทำผิดไหมครับเราทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่าการที่เราจะอยู่ดีๆให้คนหายไปเลยมันไม่ถูกต้องนะเพราะการที่เขาไปรวมแหวนและดีดนิ้วให้ชีวิตหายไปทั้งจักรวาลเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ชั่วร้ายมากเลยและที่แย่ยิ่งกว่าคือการนิ่งเฉยแล้วปล่อยความชั่วร้ายไม่ว่าจะระดับไหนเกิดขึ้นเองแต่มันเป็นสิ่งที่สามารถตัดสินได้เด็ดขาดขนาดนั้นจริงๆเลยหรือเปล่าซึ่งผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าสิ่งที่ธานอสทำมันย่อมผิด
อย่างน้อยก็ทีม The Avenger ทีมหนึ่งแหละครับที่มองว่าสิ่งที่ธานอสทำมันไม่ถูกต้องการที่เขาดีดนิ้วให้ชีวิตหายไปมันเป็นการกระทำที่ชั่วร้ายมันแย่ยิ่งกว่าการนิ่งเฉยแล้วปล่อยให้ความชั่วร้ายเกิดขึ้นเองซะอีกหากยึดตามสิ่งที่ The Avenger เขาคิดนะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นเลยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะตัดสินได้เด็ดขาดแบบนั้นไม่ได้ครับมันเป็นปัญหาระหว่างประโยชน์ส่วนรวมกับหลักการฆ่าหมาป่าหิวโซตัวเดียวย่อมดีกว่าการปล่อยให้มันไล่กินเด็กๆใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายถูกอันนี้ผมอยากฟังมุมมองคุณผู้ฟังมากเลยคุณคิดว่าใครเป็นฮีโร่และเป็นวายร้ายหากความชั่วร้ายสามารถเกิดขึ้นได้เพียงเพราะคนดีนิ่งเฉยธานอสก็ย่อมเป็นคนดีเพียงคนเดียวในจักรวาลของภาพยนตร์มาร์เวลยาส่วนต่อไปไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ครับสังคมและความสัมพันธ์ถ้าเราไม่รู้ปรัชญาที่ถูกต้องในการเข้าหาผู้อื่นเราจะใช้ชีวิตได้ยากขึ้นมากครับเพราะว่าอริสโตเติลได้กล่าวไว้ว่าการเป็นมนุษย์ไม่ว่าคุณจะถูกสร้างมาให้เป็นแบบไหนก็ตามแต่การมีชีวิตคือการอยู่ร่วมกับมนุษย์คนอื่นเราทุกคนต่างใช้ชีวิตอยู่ในความสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในอีกด้านหนึ่งเราต่างเป็นลูกหลานของใครสักคนส่วนในอีกด้านหนึ่งเราต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติกันทั้งนั้นเราไม่อาจที่จะไม่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้คุณต้องยอมรับถึงเรื่องนี้ดังนั้นสังคมเป็นเรื่องของวิธีการใช้ชีวิตร่วมกันครับแล้วเราต้องรู้อะไรบ้างล่ะในปรัชญาของความสัมพันธ์เพลโตได้พูดถึงความสัมพันธ์ส่วนแรกครับรักแท้ครับคุณผู้ฟังคิดว่ารักแท้ในชีวิตควรจะเป็นแบบไหนเพลโตบอกเอาไว้แบบนี้ครับแรกเริ่มมนุษย์ทุกคนจะรู้สึกดีกับอีกฝ่ายด้วยการสร้างความประทับใจหรือแม้แต่รูปลักษณ์ภายนอกซึ่งเป็นเรื่องปกติครับแต่สุดท้ายแล้วเราทุกคนก็ต้องแก่ต่อให้พยายามสู้ยื้อเวลาหรือปฏิเสธข้อเท็จจริงนี้แค่ไหนสุดท้ายสิ่งที่เราเคยอวดได้อย่างภาคภูมิใจก็จะเหี่ยวแห้งและโรยราลงซึ่งสิ่งนี้ก็เราทุกคนน่าจะรู้กันดีครับดังนั้นนำไปสู่คำถามที่ว่าการรักใครสักคนมีความหมายอย่างไรหากเราพบกับคนรักในตอนที่ต่างคนต่างก็ยังหนุ่มสาวและยังดูดีมันจะเป็นอย่างไรเมื่อถึงวันที่เรือนร่างของอีกฝ่ายแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะว่านี่เป็นประเด็นที่เพลโตยกขึ้นมาพิจารณาในงานเขียนเกี่ยวกับความรักของเขานะครับเขาบอกว่าหากจะดูรักแท้เราต้องมาดูสิ่งนี้ก่อนจิตวิญญาณนี่คือทฤษฎีความรักของเพลโตครับเขาบอกว่าจิตวิญญาณคือส่วนที่บริสุทธิ์ที่สุดของมนุษย์ครับมันช่วยให้เราสามารถหลุดพ้นจากโลกที่เต็มไปด้วยความโกลาหลเสื่อมทรามจอมปลอมและภาพมายาเพื่อมาพิจารณาสัจธรรมของโลกใบนี้ฉะนั้นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังที่มันเหมือนจะเป็นความจริงวิญญาณนี่แหละคือหน้าต่างสู่ความจริงฉะนั้นเพลโตจึงสรุปได้ว่าความรักมีอยู่2รูปแบบคือรักหยาบและรักบริสุทธิ์รักหยาบก็คือรักในเรื่องภายนอกรักในเรื่องวัตถุความฉับฉวยมันคือความต้องตาต้องใจถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือหลงใช่ไหมครับหลงไหลในภาพมายาที่อีกฝ่ายได้สร้างขึ้นแต่ปัญหาในสิ่งนี้ก็คือเมื่อเรื่องของความหลงมันเกิดขึ้นเมื่อถึงวันหนึ่งอีกฝ่ายเริ่มแก่เริ่มโรยลาความรักมันก็จะพลอยมอดดับลงไปด้วยส่วนรักบริสุทธิ์ครับคือการรับรู้ถึงวิญญาณของกันและกันมันคือการเห็นตัวตนส่วนที่ลึกที่สุดและจริงแท้ที่สุดของกันและกันเขาบอกเลยว่าความรักแบบนี้จะไม่สนใจเพียงแค่ความเปลี่ยนแปลงจากโลกภายนอกมันเป็นความซื่อสัตย์ความมั่นคงและทุ่มเทโดยไม่สนว่าเปลือกนอกของอีกฝ่ายจะเป็นอย่างไรจึงอาจบอกได้เลยว่านี่คือรักแห่งวิญญาณนี่คือรักแท้ในแบบของเพลโตครับผมว่าปรัชญานี้สรุปได้เลยว่าหากคุณแก่อ่อนแอผมงอกเหี่ยวย่นแต่ยังโชคดีพอที่จะได้จับมือกับใครสักคนที่ไม่สนเรื่องนั้นก็ขอให้ระลึกถึงความรักของเพลโตไว้ก็คือรักระดับวิญญาณนั่นเองฉะนั้นสรุปได้ครับรักแท้ไม่ได้ทำให้คุณตาบอดแต่ทำให้ตาเห็นแบบทะลุปลุกโปร่งเข้าไปภายใต้เปลือกนอกมันคืออ้อมกอดและมิตรภาพของวิญญาณซึ่งถูกเนรเทศ2 ดวงที่ผูกพันกันนั่นเองปรัชญาข้อต่อไปครับของเมอร์ด็อกครับมนุษย์ทุกคนควรมองคนอื่นในแง่ดีถึงแม้มนุษย์จะมีสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบอยู่ก็ตาม
เขาบอกว่าเราทุกคนต่างมีสิ่งที่เป็นต้มถ่วงอยู่ภายในเวลาที่พบเจอผู้คนพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราทุกคนล้วนมีอคติครับในการพบเจอผู้คน เรามีอคติทางความคิดที่ตัดสินผู้อื่นจากโลกภายนอกเราอาจจะมีความทรงจำที่ว่าคนที่พูดจาแบบนี้จะต้องเป็นแบบนั้นคนที่แต่งตัวแบบนี้จะต้องนิสัยแบบนี้คือต้องยอมรับว่าเราทุกคนมีอคติกันหมดครับและความรู้สึกที่เราเอาไปผูกกับทุกคนที่ได้พบเจอเราอาจจะจำคำพูดของใครบางคนแล้วทำให้เราจำจนขึ้นใจเราทุกคนต่างเอาความเป็นตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมกับความสัมพันธ์ที่มีกับคนอื่นไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่แต่ประเด็นก็คือเมอร์ด็อกแนะนำว่าเราควรใส่ใจที่จะมองคนอื่นในแง่ดีก่อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินเพราะถ้าทุกคนมีความคิดแบบนี้โลกจะน่าอยู่ยิ่งขึ้นเขาบอกว่าหากมนุษย์คนหนึ่งให้ความใส่ใจกับอีกฝ่ายมองคนอื่นในแง่ดีก่อนเขาบอกเลยว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะช่วยนำแสงสว่างและความรักมาให้โลกมากขึ้นได้อย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนครับไม่ใช่เรื่องง่ายเขาบอกว่าการใส่ใจเป็นความสามารถทางศีลธรรมที่มนุษย์ทุกคนมีไว้ใช้ในการมองคนอื่นมันคือการมองแง่ดีที่มีอยู่ในตัวตนผู้อื่นในสายตาของเมอร์ด็อกครับการใส่ใจสักคนคือการมองด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและความรักไปที่ปัจเจกบุคคลเราควรมองทุกคนอย่างปราศจากอคตินั่นเองดังนั้นคุณผู้ฟังอาจจะลองเอาปรัชญานี้ไปใช้ดูก็ได้ครับเวลาที่เจอกับใครสักคนลองใช้ความใส่ใจของเมอร์ด็อกดูอย่ามองพวกเขาด้วยสายตาแบบที่ว่าโอ้ถ้าคุณมาแบบนี้คุณเป็นคนไม่ดีแน่ๆอย่าเพิ่งรีบครับบางทีเขาอาจจะไม่ดีจริงๆอย่างที่เราคิดก็ได้แต่เชื่อเลยครับทุกอย่างไม่ได้มีขาวและดำขนาดนั้นบางทีอีกฝ่ายที่เห็นไม่ดีเขาอาจจะมีดีอยู่ก็ได้ลองมองหาว่าพวกเขามีความสามารถอะไรบ้างลองมองไปที่ความซับซ้อนของพวกเขาและก็ตระหนักให้ได้ว่าจริงๆแล้วการเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายบางทีที่เขาเป็นแบบนั้นเขาอาจจะพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วก็ได้นี่คือรูปแบบการมองคนอื่นในแง่ดีแล้วถ้าคุณสร้างความสัมพันธ์ด้วยกรอบความคิดแบบนี้โลกของคุณอาจจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับปรัชญาข้อต่อไปเป็นปรัชญาของเวเบอร์ครับคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับทำไมเวลาทำงานทำไมเราต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำด้วยทำไมมนุษย์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตประเทืองปัญญาต้องหมกมุ่นอยู่กับงานจนหลงลืมมิติอื่นๆคุณผู้ฟังว่ามันเป็นเพราะอะไรครับเจ้านายโหดหรือเปล่างานมันหนักหรือเปล่าแล้วทำไมถ้าเจ้านายเราโหดทำไมคนส่วนใหญ่ถึงก็ตกอยู่ในสภาวะแบบนี้เหมือนกันเจ้านายจะโหดทุกบริษัทเลยเหรอมันก็อาจจะไม่ใช่ไหมครับคำถามคือแล้วแก่นแท้มันมาจากไหนคุณส่งข้อความหาคู่ตัวเองว่าจะกลับดึกพอถึงบ้านลูกก็คุณก็คงเข้านอนทำไมคุณถึงยังนั่งทำงานอยู่และที่แย่ที่สุดคือทำไมคุณถึงรู้สึกผิดที่อยากกลับบ้านตรงเวลางานจริงๆบางทีก็มีใช่ไหมครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเรื่องเกี่ยวกับบาปครับจริงๆถ้าพูดถึงที่มาที่ไปนะครับซึ่งผมเองไม่กล้าฟันธงนะครับเขาบอกว่าพวกพิวริตันอย่างลัทธิคาลวินในศตวรรษที่ 17ได้ทำให้ผู้คนเชื่อว่าทางเดียวที่มนุษย์จะรอดพ้นจากบาปคือการทำงานอย่างหนักและมุ่งมั่นเพราะผมเชื่อว่ามีหลายศาสนาที่ให้กรอบความคิดที่ว่ามนุษย์มีบาปติดตัวอยู่เสมอเราเป็นคนบาปมาตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วการที่จะรอดพ้นจากบาปได้ก็คือการอุทิศตนทำงานอย่างหนักและมุ่งมั่นในตอนนั้นแหละครับลัทธินี้ได้ประกาศว่ามีแค่ผู้ถูกเลือกเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นที่จะได้ขึ้นสวรรค์เพราะกรอบความคิดและความเชื่อนี้ทำให้มองว่าความร่ำรวยจากการทำงานคือสิ่งที่นำไปผูกโยงกับการเป็นผู้ที่พระเจ้าได้เลือกงานจึงถูกมองว่าเป็นหนทางที่จะช่วยรับประกันการรอดพ้นจากบาปไปโดยปริยายและไม่นานหลังจากนั้นครับคุณค่าทั้งหมดของชีวิตคือการทำงานหนักและประสบความสำเร็จหากการทำงานเกินเวลาและการหักโหมกลายเป็นสิ่งที่ถูกเชิดชูว่าเป็นอุดมคติและน่ายกย่องถ้าหากคุณทำแบบนั้นไม่ได้ก็แสดงว่าคุณเป็นหนึ่งในคนบาปที่ต้องตกนรกอย่างไม่ต้องสงสัยผมว่าตรงนี้มันมหัศจรรย์มากเลยมันอาจจะสรุปได้ว่าจริงๆแล้วการทำงานหนักการอุทิศตนการทำงานเกินเวลามันเริ่มมาจากความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งคนกลุ่มนั้นมองว่าการทำงานหนักจะทำให้ตัวเองรอดพ้นจากบาปและได้ขึ้นสวรรค์พอความเชื่อนี้มันขยายไปใหญ่ขึ้นและต้องยอมรับว่าในยุคล่าอาณานิคมศาสนาคริสต์แผ่ทั่วขยายไปทั่วโลกเลยความเชื่อนี้มันอาจจะตามไปด้วยก็ได้แล้วมันกลายเป็นวัฒนธรรมของโลกส่วนใหญ่ที่ว่าทำงานเกินเวลาสิดีถึงแม้บางคนก็อาจจะต่อต้านอยู่ก็ตามเราควรจะมีชีวิตส่วนตัวบ้างแต่ต้องยอมรับว่าความเชื่อนี้มันก็ยังส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ
ส่วนมันจะดีหรือไม่ดีอย่างแท้จริงนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเอง ต่อไปเป็นปรัชญาของท่านคงจื้อครับเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ท่านคงจื้อบอกว่ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างมาให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ไม่ได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับความสัมพันธ์หรือสังคมนั้นมนุษย์ผู้นั้นจะพบกับความทุกข์ระทมเหตุผลเป็นแบบนี้ครับผมว่าจริงๆเรื่องนี้ก็อิงกับงานวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งคงจื้อท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าการเป็นส่วนหนึ่งของอะไรสักอย่างทำให้คนรู้สึกดีเราทุกคนล้วนชอบความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มการเป็นส่วนหนึ่งของประเทศการอยู่ในกฎกติการ่วมกันมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีสุดๆไปเลยและการรู้ว่าทุกคนควรปฏิบัติอย่างไรสิ่งใดที่ยอมรับได้และยอมรับไม่ได้สิ่งนี้มันทำให้เรารู้ว่าเรามีที่ยืนในสังคมครับสิ่งนี้เรียกว่าหลี่ครับมันคือหนึ่งในแนวคิดสำคัญของลัทธิคงจื้อซึ่งได้มาจากนักปรัชญาจีนชื่อว่าคงฟู่จื้อนั่นเองหรือคงจื้อแหละครับลัทธิคงจื้อถือเป็นศาสนาที่มีความเป็นฆราวาสสูงสุดเท่าที่เราจะหาได้ซึ่งปรัชญาที่น่าสนใจเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือหลี่นี่แหละครับหลี่จึงเป็นสิ่งที่ว่าด้วยการกระทำหรือความประพฤติที่ทำร่วมกับผู้อื่นมันคือการแสดงตัวตนของเราออกไปเพื่อเชื่อมโยงกับคนอื่นสิ่งนี้แหละครับเขาบอกว่าเราจะรู้จักความสุขที่ได้จากการร้องประสานเสียงการเล่นกีฬาร่วมกันการยินดีจากการช่วยเหลือผู้อื่นและความภาคภูมิใจในการมีชื่อในวงตระกูลชุมชนหรือแม้แต่ประเทศชาติเพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเราเป็นเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเราพูดและเล่นตามบทบาทของเราอย่างมีความสุขโดยรอให้คนอื่นเข้ามาร่วมวงด้วยมันรู้สึกดีสุดๆไปเลยนี่คือปรัชญาการเป็นส่วนหนึ่งครับผมว่าปรัชญานี้มีความเป็นจริงอยู่หลายส่วนมากเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์รู้สึกถูกกีดกันหรือถูกเนรเทศมันเป็นความทุกข์ในใจที่ทรมานมากแต่เมื่อใดที่เราได้รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์แล้วถ้าทุกคนให้การยอมรับซึ่งกันและกันมันก็รู้สึกดีใช่ไหมครับนี่แหละครับคือหลี่ในนิยามของคงจื้อนั่นเองต่อไปครับหากพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ไม่พูดถึงสิ่งนี้ไม่ได้ครับมารยาทครับมารยาทเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากมันเป็นความคาดหวังที่ไม่ได้ถูกเขียนไว้หากคุณผู้ฟังไปทำงานในบริษัทก็จะบอกเลยว่าคุณจะต้องมาทำงานตรงเวลาคุณจะต้องส่งงานภายในเวลาที่กำหนดคุณจะต้องมีระบบการทำงานแบบนั้นแบบนี้ทำเอกสารแบบนี้เวลาจะต้องทำการลากิจลาป่วยอะไรก็ตามใช่ไหมครับแต่พอเป็นเรื่องของมารยาทเท่านั้นแหละบริษัทอาจจะไม่ได้บอกคุณชัดเจนขนาดนั้นอย่างมากก็บอกว่าอย่าส่งเสียงดังเวลาทำงานอย่าแอบขโมยขนมอันนั้นก็เป็นมารยาทที่บริษัทเขียนไว้แต่จริงๆแล้วเรื่องของมารยาทมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากครับเขาบอกว่าเบิร์กนะครับผู้ริเริ่มคุ้นคิดเกี่ยวกับมารยาทเราแทบไม่เคยนั่งพิจารณาความสำคัญของสิ่งนี้สักเท่าไหร่นักเพราะมันดูน่าเบื่อใช่ไหมครับทำไมปรัชญาจะต้องมาใส่ใจว่าเราจะพูดขอบคุณลุกให้คนแก่นั่งเวลาขึ้นรถเมล์หรือระวังปากไม่ให้สะบดต่อหน้าเด็กๆด้วยมันเป็นเรื่องสุดแสนจะธรรมดาสามัญไม่ต่างอะไรจากการผูกเชือกรองเท้าแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับสำหรับเอ็ดมันเบิร์กเขาบอกว่ามารยาทเนี่ยมันสำคัญกว่ากฎหมายเพราะกฎหมายถูกสร้างขึ้นมาจากมารยาทมารยาทคือความคาดหวังที่ไม่ได้เขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ช่วยให้สังคมสามารถทำงานต่อไปได้คุณผู้ฟังลองคิดดูว่าถ้าเราไม่มีมารยาทคุณอาจจะเห็นเพื่อนบ้านคุณมาทำอะไรอยู่ในพื้นที่ของคุณอาจจะปลูกต้นไม้เลยมาที่บ้านคุณอาจจะเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านคุณโดยที่คุณก็ไม่ได้อนุญาตอะไรเลยหรือหนักหน่อยก็เอาสุนัขเขามาถ่ายหน้าบ้านคุณว่ามันเสียมารยาทไหมครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่มันจะเป็นปัญหาทันทีถ้ามนุษย์ไม่รู้จักคำว่ามารยาทแต่เรายังพอที่จะพบเจอคนที่ดีคบหากับคนอื่นได้มีความสามารถในการใช้ชีวิตร่วมกันได้ก็เพราะเจ้ามารยาทเนี่ยแหละครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราไม่มีสิ่งนี้โลกจะโกลาหลขนาดไหนเอ็ดมันเบิร์กจึงบอกไว้แบบนี้คุณอาจไม่จำเป็นต้องเปิดประตูค้างไว้ให้คนอื่นคุณอาจไม่จำเป็นต้องช่วยถือของให้คนที่ไม่รู้จักหรือคุณเองก็อาจไม่จำเป็นต้องแลกที่นั่งเพื่อให้แม่ได้นั่งข้างลูกแต่หลายครั้งเราก็ทำมันอยู่ดีเพราะมันเป็นระบบคุณค่าที่สังคมยึดถือถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นกฎหมายมันย่อมเป็นการปลดเปลื้องความรับผิดชอบส่วนบุคคลซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้มันมีความพิเศษออกไปเขาจึงบอกว่ามารยาทคือค่านิยมและบรรทัดฐานที่เราวางไว้เหนือกฎหมายและรัฐบาลแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดว่ามารยาทสำคัญหรือไม่สำหรับหนังสือเล่มนี้บอกว่ามารยาทสำคัญอย่างยิ่งมันแสดงให้เห็นถึงระบบคุณค่าของเราและมอบความรับผิดชอบในฐานะปัจเจกบุคคลกลับขึ้นมาให้
ถึงแม้มันจะมีข้อบกพร่องบ้างแต่มันก็ทำให้ชีวิตของเราอยู่ด้วยกันได้ครับต่อไปครับเป็นส่วนสุดท้ายของหนังสือ Mini Philosophy จะเป็นปรัชญาที่ผมมักจะนำเอามาเสนอให้กับคุณผู้ฟังบ่อยๆซึ่งถ้าผมพูดชื่อแต่ละท่านไปคุณผู้ฟังก็จะร้องอ๋อขึ้นมาเลยคนแรกที่ผมจะพูดถึงครับซุนวูครับเป็นเจ้าของบทตำราพิชัยสงครามอันโด่งดังของโลกนี้นั่นเองผมว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราได้ยินชื่อของผู้ชายท่านนี้กันมาบ่อยแต่ปรัชญาของเขาที่แท้จริงในการทำสงครามหากให้สรุปออกมาเป็น2ย่อหน้าจะเป็นอย่างไรหนังสือเล่มนี้บอกว่าซุนวูปรัชญาของเขาเปรียบเสมือนกับการชนะเกมกระดานครับเขาสรุปเอาไว้แบบนี้ครับหลังจากที่คุณเดินหมากบนเกมกระดานตาแล้วตาเล่าคุณมั่นใจสุดๆว่าคุณกำลังชนะอัศวินของคุณรุกคืบขึ้นคิงของคุณกำลังจะได้รับชัยชนะในเกมนั้นแต่หลังจากนั้นคุณก็ถูกคู่ต่อสู้ของคุณกลับมาโจมตีโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดและเขาก็บอกว่าเช็คคือในภาษามารุกก็เรียกว่ารุกนั่นเองทีนี้คุณก็เพิ่งมารู้ว่าคุณเพิ่งโดนหลอกจากการที่อีกฝ่ายกำลังเล่นกลยุทธ์ในหมากรุกของคุณและหลังจากนั้นสิ่งที่คุณจะรู้สึกก็คือคุณจะรู้สึกว่าอีกหน่อยคุณก็จะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แล้วเพียงแต่ว่าคุณถูกคู่ต่อสู้ใช้ชั้นเชิงหลอกคุณและก็โดนความเจ้าเล่ห์มันมีความเป็นไปได้ว่าคู่ต่อสู้ของคุณอาจจะรู้จักซุนวูถ้าเขาเล่นเล่ห์เพทุบายกับคุณนี่คือปรัชญาการทำสงครามของซุนวูครับตำราพิชัยสงครามของซุนวูถูกมองว่าเป็นผลงานชิ้นเอกว่าด้วยสงครามยุทธวิธีและทุกสิ่งที่มันเกี่ยวกับเล่ห์เพทุบายเล่ห์เพทุบายคือการหลอกลวงในแง่ของการเอาชนะและชิงดีชิงเด่นถ้าเป็นกุศโลบายก็เป็นการหลอกลวงเพื่ออีกฝ่ายได้ดีใช่ไหมครับถ้าเล่ห์เพทุบายก็จะตรงกันข้ามซุนวูเป็นแม่ทัพรับจ้างของรัฐอู่ในช่วงสงครามที่ดำเนินต่อเนื่องเกือบ300ปีและพอเขาได้ประพันธ์บทตำราพิชัยสงคราม13บทมาก็ทำให้ชื่อเสียงของเขากลายเป็นที่โด่งดังในที่สุดซึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับเขาได้เอาตำราพิชัยสงครามมาคลี่ให้เราเข้าใจบทเรียนแรกคือโลกนี้ไม่มีกลยุทธ์สำเร็จรูปใดที่สามารถเอาไปใช้แบบทื่อๆได้พูดง่ายๆก็คือทุกกลยุทธ์จำเป็นต้องมีการยืดหยุ่นอย่าได้ยึดติดกับตำราอย่างที่ตำราพิชัยสงครามได้เขียนเอาไว้เลยครับเราต้องหัดพลิกแพลงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เจอบทเรียนที่2คือการอำพรางอย่าเผยแผนการและต้องชักนำคู่แข่งให้ไปผิดทางเสมอท่านซุนวูได้เขียนเอาไว้ว่าให้แผนของท่านมืดมิดไม่อาจทะลุทะลวงได้ดุจราตรีและเมื่อจะขยับจงตกลงดุจอัศนีบาตทำให้รวดเร็วเหมือนสายฟ้าเลยนั่นเองหากคุณแข็งแกร่งจงแซงทำเป็นอ่อนแอหากอยู่ใกล้จงทำเหมือนอยู่ไกลหากคุณกำลังเล่นเกมเศรษฐีซ่อนเงินของคุณอย่าให้ใครเห็นจงทำให้ศัตรูต้องคาดเดาคุณอยู่ตลอดเวลาส่วนบทเรียนที่3ของตำราพิชัยสงครามครับถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้กำลังอย่าทำศึกนั่นเองเช่นเดียวกับชีวิตประจำวันเลยครับในศึกสงครามกำลังและความรุนแรงคือตัวเลือกสุดท้ายและมันเป็นตัวเลือกที่ต้องบอกว่าด้อยประสิทธิภาพที่สุดครับถ้าเทียบกับการทูตการชนะศึกโดยไม่ต้องรบซึ่งมันมีวิธีอยู่ท่านซุนวูบอกว่าพยายามอย่าใช้กำลังจงใช้ความคิดก่อนศิลปะแห่งสงครามชั้นสูงสุดคือการกำราบศัตรูโดยไม่ต้องรบนั่นเองตราบใดที่ยังมีหวังที่จะชักจูงหลอกล่อถอดเขี้ยวเล็บนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนที่จะเริ่มใช้กำลังนี่คือปรัชญาจากท่านซุนวูครับต่อไปครับถ้าพูดถึงปรัชญาไม่พูดถึงปรัชญานี้ไม่ได้ครับสโตอิกจริงๆแล้วเป็นลัทธินะครับสโตอิกไม่ใช่ศาสนาแต่เป็นลัทธิและมีปรัชญาเป็นซับเซตของลัทธิทุกคนที่เรียนปรัชญาสโตอิกครับจริงๆเขาจะมีแก่นของเขาอยู่มาดูกันว่าคำว่าสโตอิกที่ผมมักจะเอามาพูดบ่อยๆใน The Philosophy หรือหนังสือแท้จริงแล้วแก่นของเขาคืออะไรหนังสือเล่มนี้ครับบอกว่าลัทธิสโตอิกเริ่มต้นขึ้นจากความคิดที่เรียบง่ายที่มองว่าในจักรวาลนี้หรือที่เราอาจเรียกว่าความจริงที่เป็นภาวะวิสัยไม่มีอะไรที่ดีเลวหรือมีค่าและไม่มีค่าในตัวของมันเองตัวเรานี่แหละที่เป็นคนตัดสินว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นเลวสิ่งนั้นมีค่าสิ่งนั้นไร้ค่าความคิดของเราต่างหากที่กำหนดสิ่งเหล่านั้นผมว่าอันนี้อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมนักปรัชญาสโตอิกมักจะถูกมองว่าเป็นคนเย็นชาไม่ค่อยแยแสในสิ่งใดเป็นคนที่สนใจแต่ปรัชญาชีวิตและความเรียบง่ายเพราะนี่คือแก่นของเขาครับซึ่งคุณผู้ฟังหลายท่านก็ชื่นชอบในปรัชญาสโตอิกเพราะความเรียบง่ายทำให้เราเข้าถึงแก่นแท้ของความสุขโดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยเหล่าที่นับถือสโตอิกครับเขาเชื่อว่า
การตระหนักรู้ที่ว่าเราสามารถควบคุมสิ่งต่างๆด้วยว่า2วิธีนั่นคือด้วยวิธีที่เราตอบสนองต่อเหตุการณ์และวิธีที่เราปฏิบัติตัวพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่คุณตอบสนองกับสิ่งที่อยู่ภายในที่เป็นความคิดของคุณนั่นคือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ในชีวิตครับส่วนที่เหลือครับความคิดเห็นของผู้อื่นคำพูดของผู้อื่นหรือสถานการณ์ภายนอกคุณไม่มีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลยไม่มีเลยครับทุกสิ่งนอกเหนือจากโลกภายในไม่ว่าจะเป็นการตัดสินหรือพฤติกรรมของคนอื่นล้วนเป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับให้ได้ว่ามันอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณครับดังนั้นชาวสโตอิกจึงคิดว่าการตระหนักรู้เรื่องนี้ช่วยให้เราสามารถปล่อยวางความทุกข์ที่มาพร้อมกับความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้นั่นเองคุณผู้ฟังครับในชีวิตของเรามีหลายอย่างมากที่คุณควบคุมไม่ได้ความคิดของคนรอบตัวของคุณบางคนอาจจะเป็นครอบครัวของคุณแต่เขาขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเชื่อเถอะครับคุณไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้เลยคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้แค่วิธีการที่คุณตอบสนองต่อความคิดเห็นของพวกเขาต่างหากคุณจะตอบสนองอย่างไรอันนี้สุดแท้แล้วแต่จะตัดสินใจครับและไม่น่าเชื่อว่าที่มาของลัทธิสโตอิกครับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของ CBT ครับเป็นรูปแบบการบำบัดคนไข้ทางความคิดและพฤติกรรมถ้าชื่อภาษาอังกฤษนะครับ Cognitive Behavioral Therapy ซึ่งคนที่ป่วยหรือมีปัญหาทางจิตนะครับเขาจะใช้วิธีนี้สมมติคุณผู้ฟังเคยเจอเหตุการณ์อะไรร้ายๆในชีวิตมาคุณไม่มีทางไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่คุณสามารถเปลี่ยนความคิดที่คุณมีในอดีตได้ยกตัวอย่างผมเคยโดนทำร้ายร่างกายในตอนเด็กแล้วมันเป็นปมมาจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยถ้าผมไปหาแพทย์ที่ใช้วิธี CBT นะครับเขาจะหาวิธีให้ผมมองว่าบางทีเหตุการณ์ที่เป็นความรุนแรงในวัยเด็กอาจจะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมความแข็งแกร่งของผมในตอนนี้ก็ได้เห็นไหมครับเพียงแค่ผมชิฟต์พาราไดม์หรือเปลี่ยนกรอบความคิดผมก็จะเปลี่ยนการตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นได้เลยโดยที่ผมอาจจะไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยแค่เปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมครับฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงสิ่งที่คุณควบคุมได้ในชีวิตนี้จริงๆคือความคิดและการตอบสนองต่อเหตุการณ์ครับปรัชญาข้อต่อไปครับผมอยากพูดถึงผู้ชายท่านนี้ครับโซกราติสมีปรัชญาหนึ่งที่สำคัญมากก็คือท่านจงตั้งคำถามกับทุกๆสิ่งเลยครับคุณรู้สึกอย่างไรกับการไม่รู้เรื่องบางเรื่องมันรบกวนจิตใจคุณไหมเวลาที่คุณไม่รู้ว่าคนอื่นกำลังคิดอะไรอยู่ซึ่งแน่นอนครับเรามักจะรู้สึกอะไรแบบนั้นมาหลายครั้งแล้วสำหรับท่านโซกราติสครับเขาบอกว่าสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องยอมรับก่อนว่าในโลกนี้คุณไม่ได้รู้ไปเสียทุกอย่างการยอมรับในความไม่รู้ของตัวเองคือก้าวแรกและก้าวที่สำคัญที่สุดในการเป็นนักปรัชญาและเขาคิดว่าเราทุกคนควรฝึกให้มากกว่านี้เพราะต้องยอมรับว่าหลายคนไม่กล้าบอกตัวเองว่าไม่รู้หรือบางครั้งเราก็ไม่กล้าตั้งคำถามในสิ่งที่เราเองก็ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของมันคืออะไรโซกราติสเขาจึงเริ่มคิดถึงปรัชญานี้ซึ่งปรัชญาของโซกราติสถ้าให้สรุปง่ายๆเลยก็คือผู้มีปัญญาทุกคนควรไม่ด่วนเชื่อในทฤษฎีใดก็ตามที่ไม่ได้รับการตรวจสอบหรือคุณไม่ควรเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อโดยที่ไม่รู้ว่าต้นเหตุหรือเหตุผลของมันคืออะไรมันคือการไม่ไหลตามน้ำไปโดยไม่ตั้งคำถามว่ามันมีเหตุผลหรือไม่มันเป็นการตระหนักว่าตัวเรานั้นยังรู้น้อยและยอมรับว่าเราอาจจะคิดผิดได้อยู่ตลอดเวลาคือที่มาที่ไปของหนังสือ Think Again นั่นเองครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากในการพยายามตั้งคำถามกับหลายๆสิ่งบางสิ่งเราอาจจะเหมือนจะรู้แต่ถ้าให้อธิบายออกมาเรากลับอธิบายไม่ได้นั่นแหละครับตั้งคำถามครับบางทีคุณไม่อาจจำเป็นต้องมีคำตอบในทุกเรื่องก็ได้ขอแค่ตั้งคำถามเท่านั้นเองส่วนสุดท้ายนี้ผมขอปิดด้วยลัทธิสโตอิกเหมือนเดิมครับเป็นปรัชญาของการมองจากระยะไกลเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตและหลายครั้งคุณจะรู้สึกแบบนั้นลองใช้วิธีนี้ครับลองคิดว่าตัวคุณเป็นบางสิ่งบางอย่างที่กำลังมองตัวคุณอยู่ในตอนนั้นเป็นการมองจากข้างบนนั่นเองคุณอาจกำลังเป็นพระเจ้าหรืออาจกำลังเป็นนกที่บินผ่านมาลองคิดภาพตัวคุณกำลังนั่งหมกมุ่นอยู่กับปัญหานั้นอยู่หากคุณคิดแบบนั้นได้คุณจะเอาตัวเองออกห่างจากปัญหามากขึ้นและคุณจะไม่หมกมุ่นอยู่ตรงนั้นสักพักแล้วลองเพ่งดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นลองหัวเราะใส่จักรวรรดิที่สิ้นหวังและทะเยอทะยานพวกนั้นอยู่ข้างบนนี้คุณอาจไม่ต่างอะไรจากพระเจ้าเมื่อคุณมองสูงมากขึ้นนั่นเองจากนั้นค่อยเปลี่ยนกลับไปยังมุมมองของตัวเองการทำแบบนี้จะทำให้คุณสามารถสลัดของไร้ประโยชน์มากมายที่คอยรบกวนจิตใจได้
ซึ่งวิธีนี้จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมมักจะใช้นะครับเวลาบางครั้งเจอปัญหาเยอะๆการไปนั่งสมาธิก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้ตัวเราได้หลุดออกมาจากปัญหาสักพักหนึ่งด้วยเหตุนี้แหละครับเมื่อใดก็ตามที่รู้สึกอึดอัดครับข้องหรือจมจ่อกับความคิดไม่เลิกลองใช้วิธีนี้ดูไม่แน่ว่าความวิตกกังวลของคุณอาจกลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญอะไรเลยหากเทียบกับช่วงเวลาทั้งชีวิตของคุณหรือทั้งช่วงเวลาที่โลกใบนี้ถูกสร้างขึ้นมาเราเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆในช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำหากเรามองภาพที่มันใหญ่มากขึ้นนั่นเองครับนี่ก็เป็นครึ่งแรกของหนังสือ Mini Philosophy นะครับกทัลรัตน์ปรัชญาที่ผมนำมาสรุปให้คุณผู้ฟังคือต้องยอมรับเลยว่าหนังสือเล่มนี้แทบจะสรุปทุกปรัชญาบนโลกนี้มาแล้วผมเองก็เอามาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจว่าโลกนี้มีปรัชญาอะไรบ้างมีอะไรอีกหลายอย่างมากเลยที่ว่าเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเราถึงเชื่อสิ่งนี้ทำไมความคิดที่เป็นปรัชญาชีวิตของเรามันถูกสร้างขึ้นมาอย่างไรผมว่าหนังสือเล่มนี้อาจทำให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจมากขึ้นและแน่นอนครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ต้องขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนด้วยกันหากอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop หรือสามารถเรียนรู้กับพวกเราเพิ่มเติมได้ใน Premium Content นะครับสามารถกดจอยในช่องข้างล่างได้เลยและเช่นเคยครับหากทุกท่านชอบคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองได้เติบโตสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและตัวผมเองไลออนยูวสินขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ